สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ NRM Journal ค่ะวันนี้เราอยู่กับวิดีโอ Setup Bullet Journal กันอีกเช่นเคยค่ะอันนี้เป็นหน้าแทรกที่แทรกไว้ด้านหลังนะคะเนื่องจากว่าตอนต้นเดือนมีการแข่งขันทำ Gingerbread เกิดขึ้นก็เลยมีสูตร Gingerbread แทรกเอาไว้นะคะแล้วก็อันนี้เป็นลิสต์หนังสือที่โดนป้ายยามาแล้วก็อยากจะอ่านมากๆเลยส่วนด้านขวาเป็นรีวิวเดือนมกราคมที่ยังกรอกไม่เสร็จเพราะว่าตอนนี้ยังไม่สิ้นเดือนเลยสำหรับเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะจริงๆตั้งใจว่าจะค่อยๆทำเนาะร่างนึกได้อะไรก็ร่างไปเรื่อยๆแล้วก็ค่อยทำทีเดียวตอนสิ้นเดือนเหมือนทุกทีแต่ทีนี้เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาค่ะซูเปอร์วิเซอร์ของเราเขาบอกว่าไปแพลนเดือนกุมภามานะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาดิสคัสงานกันโอเคค่ะจัดไปค่ะเสาร์อาทิตย์นี้ก็เซตปูโจกันเลยแล้วกันรีบเซตรีบแพลนแล้วเดี๋ยววันจันทร์จะได้มีงานไปคุยนะคะส่วนของธีมในเดือนนี้ค่ะมันเป็นเดือนกุมภาพันธ์เนาะเราก็ไม่อยากทำธีมหัวใจที่ทำไปแล้วเซลฟ์แคร์ก็ทำไปแล้วดังนั้นธีมในเดือนนี้จะเป็นธีมของมิตรภาพค่ะโดยใช้น้องกระต่ายกับน้องหมีเป็นตัวแทนของมิตรภาพที่เกิดขึ้น จริงๆธีมเดือนนี้เป็นธีมออกแนวมินิมอลลิสต์หน่อยๆนะคะเรียบๆแล้วก็มีการใส่กระต่ายกับหมีนี่แหละให้ดูมีอะไรขึ้นมาเพื่อที่ว่าเดือนนี้เนี่ยจะได้ไม่ดูเรียบจนเกินไปนะคะแล้วก็มีการเขียนตรงหน้าปกไว้ว่าให้ cherish friendship นะคะแปลเป็นไทยว่าอะไรทนุถนอมมิตรภาพก็คือเหมือนให้นึกถึงมิตรภาพดีๆที่ได้รับนะคะสกิลการแปลภาษาไทยโดยที่ในเดือนนี้นะคะก็จะมีสีที่ใช้ก็จะเป็น3คุมโทน3สีนะคะเป็นสีน้ำเงินกับสีฟ้าเขียวจาก Twin Liner แล้วก็สีชมพูที่ใช้เนี่ยเป็นสี Coral จาก My Liner ค่ะก็เป็นไฮไลท์หมดเลยเนาะด้านซ้ายที่ร่างดินสอทับๆเอาไว้ก็วาดเป็นเหมือนรูปโพลารอยด์ค่ะเป็นรูปน้องหมีกับน้องกระต่ายถ่ายรูปด้วยกันแล้วก็ด้านล่างก็เขียนเป็นโค้ดภาษาอังกฤษเอาไว้ว่าแปลได้ประมาณว่ามิตรภาพที่ดีเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตของเราสวยงามขึ้นมาค่ะอะไรประมาณนี้นะคะทุกคนก็ส่วนตัวภาษาอังกฤษก็พอสวิดีโออ่านได้เลยหมีกับกระต่ายของเราก็จะหน้าตาแบบนี้ไปตลอดทั้งเดือนนะคะเราก็ใช้วาชิเส้นเล็กสีฟ้ากับสีชมพูในการแปะขอบหน้าถัดไปจะเป็นหน้า monthly log ค่ะเดือนนี้ทุกคนมีใครตื่นเต้นกับเราบ้างมันเป็นเดือนที่ตารางพอดีสี่เหลี่ยมพอดีเป๊ะเลยไม่มีเยื้องบนหรือเยื้องล่างก็เลยจัดการขีดช่องใหญ่เป็นปฏิทินแบบตารางนะคะก่อนหน้านี้ก็จะเป็นหน้าที่เอาไว้แพลนงานแล้วเดี๋ยวจะเอาไปคุยกับซุปสัปดาห์หน้าดังนั้นหน้านี้จะยังไม่แต่งอะไรเยอะจะพยายามคีปให้มินิมอลที่สุดเพราะว่าพอแต่งไปเยอะๆแล้วเอางานไปคุยกับซุปเนี่ยเราก็แอบเขินค่ะเวลามันมีแบบกระจุกกระจิกดอกไม้อะไรแล้วไปคุยกับซุปที่เป็นผู้ชายก็จะโอเคหน้านี้ก็จะมินิมอลนะคะก็ไม่มีอะไรเลยเป็นตารางงานปฏิทินตารางใหญ่แล้วก็ใช้สีของเรานี่แหละในการขีดแต่ละวันด้านขวาเอาไว้สำหรับโน้ตต่างๆก็เขียนคำว่า February ทีนี้เวลาใช้หน้านี้ก็เปิดกลับไปหน้า Future Log ค่ะมีงานอะไรที่จะต้องเอามาลงก็ลงตามวันไปเลยว่ามีเดดไลน์วันไหนมี Presentation อะไรมีอันไหนที่น่ากังวลใจก็ใส่ไปค่ะเดี๋ยวอันนี้จะไปกรอกเพิ่มที่หลังนะคะเพราะว่าอันนี้คือเหมือนเราแค่ย้ายเดดไลน์มาลงเฉยๆแล้วก็ดูว่าเนี่ยนะจากแกนชาร์ตเมื่อที่ใส่เอาไว้มีงานอะไรที่ต้องเสร็จในเดือนนี้อันนี้เผลอเลยทุกคนตอนแรกร่างที่2ไว้เฉยๆไม่ได้แบบกะว่าเดี๋ยวมาวาดที่หลังด้วยความว่าเซตเพลินนะคะแล้วก็มีหมีกับกระต่ายลงตารางเรียบร้อยแล้วก็จะต้องไปนั่งให้ซุปเห็นว่ามันจะมีหมีกับกระต่ายอยู่ในแผนงานด้วย
หน้าถัดไปเป็นหน้าของ trackers นะคะโดยที่เดือนนี้จะเอา well-being tracker เอาไว้ทางด้านซ้ายแล้วก็ habit tracker เอาไว้ด้านขวาเพราะว่าเดือนที่แล้วตอนที่ habit tracker อยู่ทางซ้ายมันการลำบาก ก็เลยสลับหน้ากันนะคะจริงๆจะต้องมีหน้า collection ก่อนแต่ว่าตอนที่เซตดินสอเซตผิดหน้าก็เลยอยู่ลำดับนี้ไปนะคะสองหน้านี้เหมือนกับเดือนที่แล้วเลยค่ะ well-being ก็จะเซตแค่ว่ามีนอนไปกี่ชั่วโมงเล่นมือถือไปเท่าไหร่ทำงานเสร็จไปกี่อย่างแล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น mood tracker ที่เดือนนี้ก็วาดเป็นหน้าของหมีกับกระต่ายแทน mood แต่ละ mood แทนจริงๆแล้วเดือนนี้ mood tracker ตั้งใจว่าจะวาดเป็นหน้าหมีกับกระต่ายแล้วก็แบบเติมหน้าลงไปแทน mood ของแต่ละวันแทนแต่เนื่องจากว่าอย่างที่บอกไปตอนต้นค่ะว่าเรามีงานด่วนเข้ามาที่จำเป็นจะต้องใช้หน้า monthly log ภายในอาทิตย์นี้ดังนั้นเหมือนเดิมค่ะเราก็จะเซตเป็นกราฟเหมือนเดิมเพราะว่ามันกรอกเร็วดีแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น habit tracker นะคะก็จะ trackแทบจะเหมือนเดือนที่แล้วเลยมีเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆย้ายอันนู้นเข้าเพิ่มอันนี้เข้ามาก็ไปพอสวิดีโออ่านได้ค่ะเติมแก้มให้หมีกับกระต่ายก่อนแล้วก็ไฮไลท์สีคือตอนที่เซตหน้านี้เสร็จก็งงๆว่าจะแต่งยังไงดีเพราะว่าไม่ได้แพลนอะไรเอาไว้เลยในส่วนของหน้าหลังจากนี้แพลนแค่แบบจะเลเยอร์ยังไงแต่ไม่ได้แพลนการระบายสีที่เกิดขึ้นดังนั้นก็เลยจัดการลงสีให้มีสีเฉยๆด้วยการจุดๆขีดๆลงไปแค่นี้ละค่ะ หน้าถัดไปนะคะจะเป็นส่วนของหน้าคอลเลกชันเดือนที่แล้วทุกคนคอลเลกชันสนุกมากพอทำเป็นคอลเลกชันย่อยอันเล็กๆใช่ไหมไม่ได้แบบทำหน้าเดี่ยวอันใหญ่ก็จะกรอกได้โดยที่ไม่รู้สึกว่ามันเยอะเกินไปค่ะใครตาม IG จะเห็นว่าเราเติมหน้า reading เกิน จริงๆมันล้นแล้วดังนั้นเดือนนี้ก็เลยย้ายreading log หรือว่าหนังสือที่อ่านรายชื่อหนังสือที่อ่านไปแยกเป็นอีกหน้าหนึ่งส่วนของ collection ในหน้านี้ก็จะมีแค่โมเมนต์ดีๆที่เกิดขึ้นในเดือนนี้มีอะไรบ้างเพราะว่าเดือนที่ผ่านมามีการเติมเอาไว้ด้านหลังเนาะก็จะย้ายมาไว้ในหน้า collection ตรงนี้หนังที่ได้ดูที่ได้ไปก็ใกล้ๆนี่แหละค่ะเพราะตอนนี้ที่สกอตแลนด์กำลังล็อกดาวน์อยู่ฉะนั้นไปไหนไกลไม่ได้เขาห้ามออกนอกเขตเมืองก็มีอะไรอีกซีรีส์ที่จะดูการ์ตูนที่อยากดูแอบไปดูรายชื่อการ์ตูนซีซั่นใหม่มาแล้วก็น่าดูหลายเรื่อง เพลงที่ติดอยู่ในหัวไม่ใช่เพลงที่อยากฟังครับเพลงที่ติดอยู่ในหัวพอดแคสต์ที่ได้ฟังแล้วก็มี words คำหนึ่งคำที่จะอธิบายเดือนกุมภาพันธ์ก็จะแบบเอามากรอกตอนที่สิ้นเดือนเนาะสนุกแล้วก็จะมี lesson เขาเรียกอะไรบทเรียนที่ได้เรียนรู้ในเดือนที่ผ่านมาว่ามีอะไรบ้างหน้านี้ก็เป็นอีกหน้าหนึ่งที่แพลนเอาไว้แล้วว่าจะจดอะไรบ้างแต่ว่าไม่ได้แพลนว่าจะวางยังไงแล้วก็จะแต่งยังไงก็เกิดการใส่กรอบมั่วๆเหมือนเดือนที่แล้วอีกแล้วค่ะแล้วก็เมื่อกี้แอบคลิกไปดูเดือนที่แล้วว่าฉันทำกรอบมันยังไงนะแล้วก็ใช้ปากกาสีๆนี่แหละค่ะพยายามกระจายสีให้ทั่วถึงทีนี้พอลงสีไปลงสีมาสักพักหนึ่งก็รู้สึกว่าหัวข้อมันไม่เด่นเลยก็เลยระบายสีหัวข้อให้เด่นขึ้นมาค่ะก็เลยทำให้หน้าซีดๆหน้านี้ดูมีสีสันขึ้นมาแล้วก็ใช้ปากกาสีดำตีกรอบให้กับหัวข้ออีกทีนึงแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยหน้านี้ออกมาน่ารักหน้านี้ออกมาน่ารักกว่าที่คิดชอบค่ะชอบออกมาน่ารักดีหน้าถัดไปนะคะอันนี้เป็น challenge ที่เราจะ challenge ตัวเองในเดือนนี้ถ้าใครตาม IG จะรู้ว่าช่วงก่อนหน้านี้มีการอัพสตอรี่ทุกวันเวลาออกไปโดดเชือกแล้วทีนี้หิมะมันตกมาอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะแล้วพื้นก็ลื่นมากแล้วก็ออกไปโดดเชือกไม่ได้เราก็ต้องเดินในห้องแทนก็เลยทำเป็นหน้า challenge ขึ้นมาว่าในเดือนกุมภานี้เนี่ย28วันเราจะออกกำลังกายอะไรก็ได้ให้นาฬิกามันนับได้ว่าเบิร์นไป300แคล
ปีนี้ก็โดน work from home ต่อมายาวๆจะครบปีแล้วค่ะน้ำหนักแบบว่าไม่ไหวแล้ว ดังนั้นก็เลยต้องมาออกกำลังกายแต่คือเหนือสิ่งอื่นใดนอกจากการเรื่องของน้ำหนักแล้วเราพยายามโฟกัสในผลพลอยได้ของการออกกำลังกายก็คือวันที่เราออกกำลังกายค่ะมันจะเป็นวันที่หัวลื่นมากๆแล้วงานก็จะเดินได้เยอะมากๆแล้วก็จะไม่เครียดเท่าช่วงอาทิตย์ที่ไม่มีการออกกำลังกายดังนั้นก็เลยเกิดเป็น challenge นี้ขึ้นมาค่ะก็เขียนเป็นขวดเล็กๆเอาไว้ข้างๆว่าออกกำลังกายอะไรก็ได้ดีกว่าไม่ออกเลยแล้วก็วาดเป็นหมีกับกระต่ายออกกำลังกายดุกดิกไว้ข้างๆนะคะหน้าด้านขวาเป็นหน้า reading log หรือก็คือเอาไว้จดหนังสือที่อ่านไปเดือนที่ผ่านมาอ่านเยอะมากเลยแล้วที่เว้นไว้เล็กๆคือตอนนี้ล้นแล้วค่ะก็เลยตั้งใจว่าเดือนนี้เนี่ยทำเป็นหน้าใหญ่ไปเลยแล้วกันแล้วก็ตีเป็นตารางว่าหนังสือเล่มนี้อ่านวันไหนใครเป็นคนเขียนแล้วก็ให้ดาวเท่าไหร่โดยที่ในวันที่เนี่ยก็จะใช้ยาวไปจนกว่าจะเต็มหน้าเลยถ้าเดือนนี้ไม่เต็มเดือนหน้าก็จะไม่เซตเพิ่มแล้วก็จะใช้หน้านี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะก็จะไว้จดว่าอ่านอะไรไปบ้างปีนี้ตั้งใจว่าพอสิ้นปีจะทำแบบ Book of the Year อะไรประมาณนี้ก็เลยพยายามจดว่าในแต่ละเดือนอ่านอะไรไปอะไรที่นับเป็นหนังสือคือจดหมดเลยนะคะนิยายการ์ตูนหนังสือวรรณกรรมอะไรก็จดหมดเลยก็เลยเยอะพอสมควรแต่ไม่ได้จดเปเปอร์ที่อ่านลงไปนะคะไม่งั้นหน้านี้ก็ไม่พอถ้าจดเปเปอร์ด้วยเสร็จแล้วค่ะสำหรับ2หน้านี้หน้าถัดไปนะคะจะเป็นหน้าของบางคนก็เรียกว่า brain dump เนาะเราจะเขียนว่า February focus ค่ะก็คือเป็นที่สำหรับจดโน้ตจดนู่นจดนี่จดอะไรต่างๆแล้วก็เดือนที่แล้วแบ่งเอาไว้หน้านึงเนาะแล้วมันเต็มมันแน่นค่ะเดือนนี้ก็เลยกิน2หน้าเลยแล้วก็แบ่งครึ่งนึงคอลัมน์ซ้ายให้เป็นที่สำหรับเขียนเป้าหมายว่าในเดือนนี้มีเป้าหมายอะไรบ้างแล้วก็สามารถใช้ที่ทางขวาเนี่ยเอามาย่อยสเต็ปการทำงานอะไรพวกนี้ได้ด้วยก็หน้านี้ก็จะเป็นโล่งๆนะคะแล้วก็แต่งด้วยหมีกับกระต่ายอ่านหนังสือเอาไว้ที่หัวมุมแล้วก็ระบายเป็นหัวข้อให้เด่นขึ้นมาเนาะแล้วก็ตีกรอบสำหรับพื้นที่2อันแค่นี้เลยสำหรับหน้านี้เป้าหมายนี้เขียนทุกเดือนค่ะแล้วก็ไม่เคยทำได้ครบสักเดือนเลยแต่ก็จะเขียนไปเรื่อยๆเพราะว่าเป็นการเตือนตัวเองนะว่าเรามีอะไรบ้างที่จะต้องทำหน้าถัดไปเป็นในส่วนของ weekly log นะคะเดือนนี้เราก็ทำ weekly log เป็นแนวตั้งเนาะเหมือนโฮบุนิจิเหมือนเดือนที่แล้วเลยสิ่งที่ต่างกันก็คือในเดือนที่แล้วเนี่ยเราทำการเปิดดูว่าเรากรอกไทม์ไลน์ช่วงกี่โมงถึงกี่โมงแล้วก็ตัดตรงไทม์ไลน์ที่ไม่ใช้ออกไปแล้วก็เลื่อนไทม์ไลน์ลงมาข้างล่างเล็กน้อยเพื่อให้ข้างบนเนี่ยมีที่สำหรับเขียน to do สำคัญที่เป็นแบบ priority ที่เป็นสิ่งสำคัญในแต่ละวันมันจะได้ลดความรกลง ถ้าใครอยากเห็นตอนที่กรอกแล้วก็เช็คได้ใน IG นะคะรกมากๆเลยหน้า weekly นี้ก็เดือนนี้ก็เขียนแค่5:00 ถึง 5 ทุ่มแล้วก็ด้านบนที่โล่งๆก็จะเอาไว้เขียน to do ทีนี้เราไม่อยากให้มันว่างเหมือนเดือนที่แล้วเราก็เลยเอาสีที่เป็นสีของธีมนี้เนี่ยมาระบายหัวข้อทีนี้ไม่แน่ใจว่าจะระบายยังไงดี ในแต่ละสัปดาห์ก็เลยระบายหัวตารางสีไม่เหมือนกันค่ะเสร็จแล้วค่ะทีนี้เรารู้สึกว่ามันโล่ง มันโล่งเกินไปค่ะเราก็เลยไปหยิบวาชีเทปที่เป็นสีชมพูแล้วก็สีฟ้ามาแปะเพิ่มเพื่อให้มันดูมีอะไรขึ้นมาอีกหน่อยนึง
ตอนแรกก็จะแปะหน้านี้ด้วยแล้วก็นึกขึ้นได้อีกครั้งว่าเดี๋ยวต้องไปคุยกับซุปยังแปะไม่ได้หน้านี้ต้องเก็บเอาไว้ก่อนก็เลยข้ามไปนะคะไม่ได้แปะแต่เดี๋ยวแพลนเสร็จน่าจะมาแปะเพิ่มทีหลังหน้า tracker ก็โล่งค่ะก็เลยแปะเพิ่มไปอีก2เส้นให้ดูมีสีสันขึ้นมาหน่อยหน้านี้เป็นหน้าที่เราชอบที่สุดในเดือนที่ผ่านมาค่ะสีหวานมากเลย เสร็จแล้วนะคะสำหรับ Bullet Journal Setup เดือนกุมภาพันธ์ค่ะขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนจบจนถึงตอนนี้นะคะก็ก่อนที่จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์อีโมจิอะไรก็ได้ลงมาที่คอมเมนต์ใต้วิดีโอให้ด้วยนะคะแล้วใครที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็ชอบ Bullet Journal ก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะวันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ